ชวนทำขนมปังช็อกโกแลตลาวาที่ทำได้แบบง่ายๆเลยค่ะเริ่มทำตัวไส้กันก่อนค่ะแล้วใช้ผงกวนไส้โกโก้ดัตแมสซี่เบคแล้วผสมกับนมข้นจืดตัวไส้มีแค่นี้เลยค่ะเพราะของเขาเป็นแบบสำเร็จรูปทำง่ายมากๆเสร็จแล้วมาเตรียมขนมปังเราใช้เป็นขนมปังแพรนมสดแมสซี่เบครสโกโก้บีบไส้ที่ทำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วมาทำตัวหน้าราดที่เป็นหน้านิ่มกันค่ะผสมนมข้นจืดน้ำตาลผงโกโก้แป้งกวนไส้คนให้เข้ากันเปิดไฟรอข้นและเดือดค่ะเสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปเสร็จแล้วพักให้เย็นตัวแป๊บนึงแล้วนำมาราดขนมปังที่ทำไว้ได้เลยค่ะบอกเลยว่าเมนูนี้ขนมปังนุ่มซอสหอมอร่อยเข้มข้นมากๆค่ะ